คลิปนี้ผมจะใช้เครื่องมือกลยุทธ์ AI ในการช่วยเทรดจับจังหวะเข้าออเดอร์และนี่คือผลลัพธ์ที่เทรดมาโดยก่อนอื่นหลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olimtrade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นผลลัพธ์ไปก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เครื่องมือกลยุทธ์ AI ของทาง Olimtrade ในการวิเคราะห์เทรด 100% โดยการตั้งค่าให้เรามาตรงเครื่องมือเลือกกลยุทธ์แล้วสังเกตดูจะมีหัวข้อ AI เป็น Smart RSI มีให้เลือก3ค่าโดยค่าที่เราจะใช้งานคือ Smart RSI 30 คือระยะสัญญาณ30วิแล้วจะใช้แท่งเทียน10วินาทีในการเทรดโดยผมเทสแล้วนะครับถือว่าวินเลทค่อนข้างดีเลยแล้วจะใช้ซิกแซกเข้ามาช่วยคัดกรองโซนสัญญาณอีกทีนึงก็ให้มาเลือกเครื่องมือเลือกเพิ่มเครื่องมือตรงอินดิเคเตอร์เลือกซิกแซกกดเข้ามาเปลี่ยนค่าเดฟเป็น5ส่วนสีนะผมก็จะใช้สีเหลืองแค่นี้ก็เป็นการเซตซิกแซกพร้อมใช้กับสัญญาณ AI Smart RSI เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสำหรับวิธีการเทรดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างออเดอร์จริงๆเลยเอารูปแบบเทรดขาขึ้นกันก่อนอย่างแรกเปิดกราฟมาให้มองหาสวิงซิกแซกล่าสุดก่อนแล้วให้ตีแนวเอาไว้อย่างในตอนนี้นะครับผมก็มีการตีแนวรับเอาไว้ตรงสวิงซิกแซกล่าสุดก่อนหน้าโดยถ้าเกิดมีช่วงสวิงซิกแซกใกล้เคียงกันให้ตีเป็นแนวรับ2แนวรับ3ก็ได้เผื่อเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นกราฟลงมาแตะแนวรับแล้วเกิดสัญญาณ AI Smart RSI ให้เรากดเข้าเทรดทันทีเลยเพราะสัญญาณ RSI ในการวิเคราะห์เนี่ยผมก็ดูวิธีการทำงานแล้วสัญญาณจะมาก็ต่อเมื่อ RSI เข้าโซน Oversold ด้านล่างต่ำกว่า30ก็แปลว่าอาจจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นโดยในส่วนระยะเวลาจะตั้งเทรดแบบนาฬิกาเราไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับเมื่อมีสัญญาณเราเข้าเทรดได้เลยโดยการกำหนดเวลาแบบนี้เนี่ยก็จะหมดเวลามากกว่า1นาทีนั่นเองหรือว่าจบตามแท่ง1นาทีขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนงงนะก็ให้ปรับไม้แรกเป็น2นาทีก็ได้เหมือนกันจังหวะนี้ก็เหมือนกันกราฟลงมาถึงสวิงชนแนวรับก่อนหน้าปุ๊บเกิดสัญญาณก็สามารถกดเทรดขึ้นตามได้เลยถ้าเราเทรดกำหนดนาฬิกาก็จะมีตัวเลขนับถอยหลังให้เราว่าเหลืออีกกี่วิถึงจะหมดเวลานะครับถ้ากราฟนับถอยหลังจนมาถึงเป้าจุดตรงนี้ก็จะวินชนะแบบนี้นั่นเองในออเดอร์นี้นะครับก็วิเคราะห์เหมือนกันเลยนะครับกราฟลงมาถึงสวิงด้านล่างแนวรับแข็งแรง A บวกเกิดสัญญาณก็กดเทรดขึ้นได้เลยโดยวิธีการดูแนวรับที่แข็งแรง A บวกนะครับง่ายๆเลยถ้าแนวไหนสามารถตรงกราฟขึ้นไปสูงได้นะครับแล้วมีการเบรกต่อได้เรื่อยๆแปลว่าแนวนั้นจะมีดีมานด์เยอะอาจมีโอกาสถ้ากราฟลงมาเทสแล้วไม่ผ่านก็จะมีแนวโน้มเป็นจุดที่ดีมากในการเด้งขึ้นไปต่อได้เหมือนกันเหมือนกับในจังหวะนี้นั่นเองเรามาดูการเทรดขาลงกันบ้างรูปแบบคล้ายๆกันเลยเพียงแค่สลับด้านนะครับก็อย่างแรกเปิดกราฟมาให้มองหาสวิงซิกแซกท่าสุดก่อนแล้วให้ตีแนวเอาไว้อย่างตอนนี้ผมก็ตีแนวต้านเอาไว้ตรงสวิงซิกแซกล่าสุดก่อนหน้าแล้วกราฟขึ้นมาแตะมีสัญญาณ Smart RSI ก็กดเทรดลงทันทีโดยสัญญาณนะครับถ้าเรากดเทรดลงตัว RSI จะอยู่โซน Overbought ด้านบนก็คือโซนที่สูงกว่า70ก็แปลว่ามีแรงซื้อเยอะเกินไปแล้วมีโอกาสที่กราฟอาจจะกลับตัวลงเหมือนกับในจังหวะนี้ก็มีการย่อตัวลงทำให้สามารถชนะมาได้นั่นเองนะครับจังหวะนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อกราฟขึ้นมาแตะถึงสวิงซิกแซกก่อนหน้าซึ่งเราก็จะใช้เป็นแนวต้านแล้วเกิดสัญญาณก็สามารถกดเทรดลงได้ทันทีเลยโดยแนวต้านจังหวะนี้นะก็จะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงผมก็จะให้เกียรติเป็น A บวกเพราะว่าสามารถส่งกราฟลงมาลึกแล้วเกิดการเบรกลงมาต่อกันได้ด้วยมองว่าถ้ากราฟขึ้นมาเทสอีกทีนึงอาจเป็นจุดที่รอคอยที่ดีนะครับในการเข้าเทรดนะฮะเหมือนกับในจังหวะนี้ก็สามารถชนะมาได้อย่างงดงามเลยเรามาดูรูปแบบมาติเกลกรณีที่ผมใช้เทรดใช้เดินเงินที่มีโอกาสทำกำไรมากกว่านะฮะอย่างแรกเมื่อเปิดกราฟมานะครับก็รอเข้าเงื่อนไขเทคนิคชนต้านมีสัญญาณกดเทรดแต่ทีนี้เนี่ยครับมีการพุ่งขึ้นไปต่อทำให้ออเดอร์แรกนะมีโอกาสที่จะ
แพ้สูงผมก็จะใช้วิธีคูณ 2.5 ในไม้ต่อไปก็คือกำหนด50 เหรียญนะครับเมื่อเห็นว่าออเดอร์แรกใกล้หมดเวลาบวกมีสัญญาณ Smart RSI ก็กดเทรดลงได้เลยหลังจากกดเทรดลงแล้วนะถ้าเกิดว่ากราฟมีการขึ้นไปอีกนะครับให้เราเตรียมแก้ไม้125 เหรียญแล้วดูโซนแนวต้านถัดไปที่กราฟมีโอกาสที่จะไปถึงจะเป็นไม้แก้ไม้สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่ากราฟยังไม่ลงเราก็ต้องยอมแพ้ในวันนี้นะครับแต่อย่างในจังหวะนี้กราฟมีการย่อลงพอดีนะปิดต่ำกว่าไม้50 เหรียญทำให้ชนะมาได้สามารถแก้ไม้แรกแล้วก็บวกกำไรมาอีกนิดหน่อยซึ่งส่วนใหญ่นะไม้2นะครับก็สามารถแก้ไม้ได้แล้วนะมีน้อยครั้งมากนะครับที่จะถึงไม้3นะครับถ้าเกิดว่าไม่เจอเทรนที่วิ่งแรงๆจริงๆนะฮะจังหวะนี้ก็เหมือนกันเมื่อการมาแตะสวิงก่อนหน้าซึ่งจะใช้เป็นแนวรับนะครับมีสัญญาณแล้วเราก็กดเทรดขึ้นตามทิกเงื่อนไขเทคนิคที่ฝึกฝนกันมาโดยผมก็กำหนดระยะเวลาเทรดไว้2 นาทีสำหรับคนที่ไม่ถนัดแบบกำหนดนาฬิกาใช้หมดเวลาแบบนี้ก็ได้และผมก็จะให้ทิกอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้เทรดคู่เงินสกุลเงินหลักใช้รูปแบบกำหนดหมดเวลาจะดีกว่านะครับซึ่งหลังจากกดเทรดลงแล้วสักพักหนึ่งก็เตรียมพร้อมนะเผื่อไม้แก้ไม้ที่2นะครับ$50แล้วก็ปรับระยะเวลาเทรด1 นาทีนะครับสำหรับไม้แก้นะทีนี้หลังจากปล่อยกราฟวิ่งสักพักหนึ่งปรากฏว่าไม้แรกแพ้ผมก็กดเทรดขึ้นไปอีก$50จากการคูณ 2.5 นะครับเพื่อเป็นการแก้ไม้แรกนั่นเองโดยที่ผมแบ็กเทสมาเนี่ยกราฟส่วนใหญ่นะจากกลยุทธ์ AI Smart RSI นี้ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาลึกมากกว่า2 นาทีแล้วมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นเพื่อพักตัวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ RSI ประกอบในตอนนี้นะซึ่งก็เข้ามาอยู่ในกรอบด้านบน30แล้วแปลว่าตอนนี้กำลังรอแรงกลับตัวแต่ไม่รู้ว่าจะกลับตัวแท่งไหนดังนั้นเหตุที่ต้องเตรียมไม้แก้ไว้3 ครั้งก็จะมีโอกาสที่จะชนะ1 ใน 3หรือว่าเปรียบง่ายๆเหมือนเตรียมกระสุนไว้3 นัดถ้ายิงไปแล้วมันก็ต้องเข้าเป้าสักนัดหนึ่งนะถ้าใครมีทุนหนาหน่อยนะครับอาจจะเตรียมไว้ 4-5 ก็ได้นะแต่ในกรณีนี้ผมใช้แค่3 ครั้งนะครับก็กำลังดีนะอยู่ในทุนกลางๆนะครับไม่เยอะจนกันไปนะอย่างในจังหวะนี้นะครับก็สามารถแก้ไม้กลับมาได้นะครับชนะในส่วนของไม้ที่2นั่นเองโดยผลประกอบการนะครับไม้แรกเราติดลบ20 เหรียญไม้2ก็บวก 42.5 เหรียญเท่ากับว่ายังได้กำไรอยู่ที่ 22.5 เหรียญสำหรับในส่วนของเซตก่อนหน้านี้ทีนี้ผมก็จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสิ่งที่ต้องรู้เลยผมจะใช้เฉพาะคู่สกุลเงินหลัก EUR USD GBP USD และสินทรัพย์รวมที่มีผลตอบแทนสูงในการเทรดอย่าเปิดหลายคู่จนเกินไปนะครับอยากให้โฟกัสเริ่มต้น2 คู่ก่อนแล้วก็เวลาที่ใช้เทรดนะครับเริ่มต้นช่วงบ่ายนะเวลาก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึง6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็ช่วงค่ำนะครับถ้ามีเวลานะฮะหลังทุ่มครึ่งจนไปถึงเที่ยงคืนนั่นเองแล้ววิธีการบริหารเงินก็จะใช้รูปแบบมาติงเกลแพ้3 ครั้งติดก็จะหยุดเทรดทันทีนะครับซึ่งถ้าเราเริ่มต้นไม้แรก$20อย่างผมในคลิปไม้2ก็บวก$50และไม้3บวก$125ก็จะใช้ทุนเท่ากับ$195นั่นเองยังไงเพื่อนๆนะครับก็ต้องลองคำนวณต้นทุนของเราก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่สำหรับข้อควรระวังเพิ่มเติมนะครับกรณีที่จะเทรดแบบนี้ถ้าเกิดว่ากราฟไม่มีแนวอ้างอิงซิกแซกก่อนหน้าแม้ว่าจะมีสัญญาณ Smart RSI เราก็จะไม่เข้าเทรดเพราะบางทีมีสัญญาณนะฮะแต่ก็มีบ่อยครั้งที่ทะลุไปเลยก็ต้องระวังด้วยแล้วก็ให้สังเกตแนวก่อนเข้าออเดอร์เทรดทุกครั้งด้วยเพื่อตรงตามทิกเงื่อนไขนะครับยิ่งถ้าเราฝึกฝนแล้วก็สังเกตแต่แนวที่แข็งแรงหรือว่าแนวรับเกรด A บวกนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะไม่ต้องแก้ไม้2ไม้3นะครับก็สามารถชนะตั้งแต่ไม้แรกเลยนะฮะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยในส่วนของการรอคอยที่นานกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้หลักๆที่ผมใช้วิเคราะห์ในการเทรดทำกำไรถือว่าเป็นอีก1 เครื่องมือทางเลือกสำหรับมือใหม่และคนที่ชอบ AI ไม่อยากวิเคราะห์ให้มันวุ่นวายถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งยังไงลองหาค่าที่ตัวเองถนัดดูก่อนมีให้เลือก3 ค่า
ส่วนตัวนะผมชอบอันที่2ค่า30มากที่สุดก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยไม่มีทริคหรือว่าเทคนิคไหนที่จะแม่นยำ 100% เพื่อนๆนะต้องลองไปแบ็กเทสเพิ่มเติมกันก่อนทุกครั้งด้วยนะฮะซึ่งในส่วนของ Olimtrade นะครับก็จะมีบัญชีทดลองหรือว่าบัญชีเดโมให้ได้ลองเทรดนะก็คือ $10,000 แบบฟรีๆเลยก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงก็ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ